บทที่7แรงพิโรธจากฟ้าดินแตงอ่อนคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อปีก่อนอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันแล้ววันหนึ่งก็เกิดพายุฤดูร้อนลมพัดแรงมากพัดเอาของที่วางหรือตากไว้นอกบ้านปลิวไปหมดเสาไฟฟ้าและต้นไม้เล็กหักโค่นฝนตกหนักมีลูกเห็บตกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ถึงชั่วโมงแล้วทุกอย่างก็ยุติวันนี้ตะวันบ่ายคล้อยลงมาแล้วแต่ความร้อนยังไม่เบาบางทุกสิ่งทุกอย่างดูแห้งแล้งเพราะฝนไม่ตกมานานการเพาะปลูกทำไม่ได้เพราะขาดแคลนน้ำอาหารการกินขาดแคลนเกิดทุพพิฆภัยคือภัยที่เกิดจากความแห้งแล้งฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลบางคนขึ้นเขาตัดไม้ทำลายป่าเพื่อประทังชีวิตบางคนเข้าเมืองเพื่อหางานทำเมื่อฝนแล้งนานเข้าผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านจึงคิดทำพิธีแห่นางแมวขอฝนซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแตงอ่อนอุ้มนางเหมียวตามพ่อไปที่ใต้ถุนบ้านลุงผู้ใหญ่มีผู้เฒ่าผู้แก่กำลังนั่งวางแผนจัดงานในวันพรุ่งนี้เด็กๆรวมทั้งแตงอ่อนนั่งฟังผู้ใหญ่เล่าเรื่องพิธีกำปนความเชื่ออย่างตั้งใจใครคนหนึ่งรับนางเหมียวจากแตงอ่อนไปใส่กรงไม้ขนาดเล็กมีจานข้าวถ้วยน้ำไว้ต้อนรับเป็นพิเศษพิธีแห่นางแมวเริ่มขึ้นตอนสายนางเหมียวถูกจับแต่งตัวมีทั้งกระดิ่งและใบเสร็จเล็กๆ7 สีผูกที่คออย่างสวยงามกรงประดับประดาด้วยดอกไม้ใบหญ้าตั้งอยู่บนแท่นมีคานหามกรงหัวท้ายปาปลั่งและอาเป็นคนหามตาแคล้วถือพานดอกไม้ธูปเทียนเดินนำหน้าพร้อมสวดขอฝนไปตลอดทางมีนางรำระดับยายและป่า3 ถึง 4 คนฟ้อนรำอย่างสนุกสนานตามเสียงฉาบกลองของลุงผู้ใหญ่พ่อและผู้เฒ่าผู้แก่อีกหลายคนเดินล้อมกรงนางเหมียวส่งเสียงเป็นลูกคู่ร้องขอฝนมีเด็กๆเดินตามเป็นพรวนเมื่อขบวนแห่ไปถึงบ้านไหนผู้คนในบ้านจะสาดน้ำมาที่กรงแมวแม้นางเหมียวจะถูกน้ำเปียกโชกมันก็ไม่ได้ทำท่าหวาดกลัวตามธรรมชาติของแมวที่ไม่ถูกกับน้ำมันเพียงร้องเมียวเมียวสลัดขนให้แห้งแล้วยืดคอต้อนรับน้ำขันต่อไปเหมือนกับว่ามันตั้งใจทำตัวให้ดีที่สุดเพื่อเทวดาจะได้สงสารและส่งฝนลงมาให้ตามคำขอหลังจากทำพิธี3 วันแตงอ่อนสังเกตเห็นท้องฟ้าที่เคยสว่างใสมีเมฆเต็มดูมืดครึ้มอากาศที่เคยร้อนก็ร้อนอบอ้าวยิ่งขึ้นไม่ช้าฝนก็ตกลงมาชุ่มชื้นทั้งคนและแผ่นดินหลายคนแวะเวียนมาชมเชยหรือมีปลาเล็กปลาน้อยมาฝากนางเหมียว2 เดือนต่อมาเกิดฝนตกหนักติดต่อกันทั้งวันทั้งคืนน้ำฝนกับน้ำป่าไหลหลากมาจากภูเขาทำให้น้ำในแม่น้ำเพิ่มระดับอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นอุทกภัยภูเขาหัวโล้นท้ายหมู่บ้านถูกตัดไม้ไปหมดดินจึงพังทลายลงมาเพราะไม่มีรากไม้คอยยึดไว้ดินไหลลงมาเหมือนสายน้ำข้นเหลวสีแดงแต่ดินไม่ไหลเข้าถล่มหมู่บ้านเพราะมีบึงขนาดใหญ่ขวางอยู่ดินไหลลงไปถมบึงจนเห็นน้ำขึ้นมาถึงขอบฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง10 วันน้ำท่วมถึงเอวผู้ใหญ่ทำให้การคมนาคมลำบากหมู่บ้านของแตงอ่อนตั้งอยู่ที่ดอนเมื่อฝนหยุดตกน้ำค่อยๆแห้งหายไปพ่อบอกแตงอ่อนว่าหากบ้านของเราอยู่ในที่ต่ำคงจะเดือดร้อนเพราะเมื่อฝนตกมากๆน้ำป่าไหลเชี่ยวพัดพาซุงที่คนลักลอบตัดทิ้งไว้บนเขาไหลตามน้ำลงมาอะไรที่ขวางหน้าก็จะถูกชนพังหมดคนคงจะบาดเจ็บล้มตายกันมากโชคดีที่ไม่ถูกธรณีพิบัติภัยแบบสึนามิหรือแผ่นดินถล่มขณะเดียวกันหากน้ำท่วมไม่นานพื้นดินจะชุ่มฉ่ำจะขูดหรือพรวนก็ง่ายปุ๋ยที่มากับน้ำก็มีมากปลูกผักปลูกข้าวงอกงามดี